ก่อนที่เราจะเซ็นสัญญาลิขสิทธิ์อะไรควรจะเป็นของเราลิขสิทธิ์อะไรควรจะให้เขาบริหารพ่อบอกไม่มีความรู้เลยผมเล่นดนตรีเป็นอย่างเดียวเลยศิลปินส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นหมดเลยทำไมก่อนจะไปทำงานกับใครไปสืบกันหน่อยเขาเป็นคนดีหรือเปล่าผมถามเพื่อทำความเข้าใจตอนเป็นศิลปินใช่ไหมก็อยากไปอยู่ค่ายเพลงเพราะว่าเขาจะช่วยโปรโมทเขาจะช่วยลงทุนช่วยออกอัลบั้มเพื่อทำให้เราดังทีนี้เขาก็ควักเงินจ่ายพี่มาแล้ว2 ล้านแต่ในสัญญาเขียนไว้ว่าอะไรก็แล้วแต่ธุรกรรมใดๆที่เกิดจากนี้เขาเป็นเจ้าของเงินเขาขอเลย 90% 80% 70% 60% ผมไม่รู้นะพออยู่ดีๆศิลปินดังขึ้นค่ายเพลงรวยขึ้นศิลปินบอกเฮ้ยค่ายเพลงเอาเปรียบโหผมคิดเองทุกอย่างมาจากความคิดผมคุณเก็บตังค์เยอะเกินไปผมต้องเป็นคนได้เยอะค่ายต้องได้น้อยผมก็เลยไม่รู้ว่ายังไงมันถูกต้องกันแน่ครับพี่ในหลักจริงๆแล้วอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับจริงๆแล้วในโลกเราเนี่ยก็มีฟอร์แมตในการทำสัญญากับศิลปินฟอร์แมตในการดูแลจัดเก็บลิขสิทธิ์ทุกอย่างมันมีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเราต่างหากมีความรู้หรือเปล่าว่าก่อนที่จะไปเซ็นสัญญาเนี่ยอะไรคือสัญญาที่ยุติธรรมอะไรคือสัญญาที่ไม่ยุติธรรมครับเรามีความรู้แค่ไหนก่อนที่เราจะเซ็นสัญญาที่เราจะรู้ว่าลิขสิทธิ์อะไรควรจะเป็นของเราลิขสิทธิ์อะไรควรจะให้เขาบริหารเป็นจำนวนเวลาเท่าไหร่อย่างไรเขาบอกไม่มีความรู้เลยผมเล่นดนตรีเป็นอย่างเดียวเลยศิลปินส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นหมดเลยครับทำไมแล้วถ้าเราอยากจะมีความรู้เราจะไปหาความรู้ที่ไหนมันไม่มีไงก็เลยเป็นที่มาของการมีบริษัทที่ชื่อว่า MCT หรือบริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีประเทศไทยจำกัดเราไม่ใช่ทำหน้าที่แค่จัดเก็บลิขสิทธิ์แต่ทำหน้าที่ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องพวกนี้กับศิลปินกับนักแต่งเพลงเพื่อเขาจะได้มีความรู้ที่จะเอาไปปกป้องตัวเองและเข้าใจด้วยว่าพอมีสัญญามาให้เซ็นเนี่ยไม่ใช่ว่าดีใจมากก็เซ็นเลยอ่านก่อนอ่านแล้วไม่เข้าใจมาปรึกษาสินั่นแสดงว่าอย่างเงี้ยในกรณีถ้าเซ็นไปแล้วค่ายเพลงไม่ผิดนะมันก็ต้องยึดตามสัญญาเพราะว่าก็คุณตกลงเองใช่คุณตกลงเองยินยอมในเงื่อนไขนี้เพราะคุณยินยอมผมเลยให้เงินทุนคุณไปสร้างเขาอาจจะเซ็นสัญญาลงทุนให้แล้วขายขาดเขาเลยก็ได้นะคุณไม่ได้ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้เขาก็ไม่อ่านเองไปเซ็นแล้วไม่อ่านเป็นไปได้ยังไงแสดงไม่มีแบบฟอร์มที่ชัดเจนว่าต้องเท่าไหร่แบ่งเท่าไหร่เป็นสากลมีไหมครับมีเป็นไกด์ไลน์แต่ค่ายจะเซ็นแบบไหนกับศิลปินนั่นเรื่องของค่ายละทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าค่ายแต่ละค่ายมีจริยธรรมศีลธรรมมากน้อยแค่ไหนเอาแบบไกด์ไลน์ง่ายๆชาวบ้านเลยนะก่อนจะไปทำงานกับใครไปสืบกันหน่อยเขาเป็นคนดีหรือเปล่าไปดูซิว่าเขาเคยโกงใครหรือเปล่าถ้ามีประวัติไม่ดีอย่าไปทำสิไปทำกับคนอื่นไม่ใช่ว่าเห็นสัญญาก็เซ็นมั่วซั่วอะไรเงี้ยผมกำลังพูดถึงศิลปินหน้าใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำอะไรแบบนี้แล้วกำลังจะเซ็นสัญญาเพราะว่ารู้ว่าจะได้เงินทุนจะมีคนมาช่วยโปรโมทอะไรให้จะทำยังไงที่จะ make sure ว่าเขาจะได้สัญญาที่เป็นธรรมถูกต้องเที่ยงธรรมจะทำยังไงมันก็ต้องมีความรู้ใช่ไหมครับและความรู้หนึ่งที่ควรจะมีก็คือความรู้เรื่องลิขสิทธิ์เพราะเขาจะรู้ว่าลิขสิทธิ์อะไรควรเป็นของเขาลิขสิทธิ์อะไรควรเป็นของค่ายลิขสิทธิ์อะไรที่เขาควรจะมอบให้ใครบริหารจัดการแต่ควรจะบริหารจัดการเป็นจำนวนกี่ปีแล้วมันควรจะกลับไปเป็นของเขาลิขสิทธิ์มี2ประเภทนะครับลิขสิทธิ์แรกเรียกว่าดนตรีกรรมเกี่ยวกับเนื้อร้องกับทำนองลิขสิทธิ์ที่2คือลิขสิทธิ์สิ่งบันทึกเสียงหรือลิขสิทธิ์มาสเตอร์ลิขสิทธิ์ดนตรีกรรมควรจะเป็นของนักแต่งเพลงไม่ใช่ศิลปินด้วยนะไม่ใช่ใครแต่งเพลงไหนคนนั้นแหละเป็นเจ้าของดนตรีกรรมแต่ลิขสิทธิ์ดนตรีกรรมสามารถที่จะเซ็นสัญญาให้กับ identity หนึ่งที่ชื่อว่า publisher เนี่ยไปบริหารจัดการได้เขาทำหน้าที่บริหารสิทธิ์นี้แทนนักแต่งเพลงเขาก็จะไปเซ็นสัญญากับนักแต่งเพลงว่าคุณเอาเพลงนี้มาให้ผมบริหารนะเป็นเวลา5 ปีแล้วระหว่าง5 ปีเนี่ยเขาจะเอาเพลงนี้
ไปทำยังไงก็ได้ให้เพลงนี้มันดัง แล้วสร้างให้เกิดรายได้ขึ้น แล้วผ่านไปตามสัญญา 5 ปีไอ้เพลงนี้ลิขสิทธิ์เนี้ยก็กลับมาเป็นของนักแต่งเพลงเหมือนเดิม ในระหว่าง 5 ปีนั้นนักแต่งเพลงก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะแต่คนนี้ที่เรียกว่า publisher เนี่ยเขาเอาสิ่งเหล่านี้เอาเพลงเหล่านี้ไปบริหารจัดการให้เพื่อที่จะทำให้เกิดรายได้คนที่จะทำให้เพลงดังไม่ดังมันมีหลายปัจจัยนะแต่คนที่สำคัญคนหนึ่งคือ publisher เดี๋ยวก่อนนะ publisher คล้ายๆ คนจัด ผมยก มวย ตัวอย่างนะ คนจัดมวยป่ะเขาเรียกว่า เป็นเหมือนโปรโมเตอร์อย่างนี้ promoter นะก็เป็นไปได้ถูกต้องถูกต้อง ผมยกตัวอย่างนะเธอทั้งนั้นแล้วกันเพลงเธอทั้งนั้นเนี่ยมันดังเพราะอะไรเพราะศิลปินกรุ๊ปไรเดอร์ดังใช่ไหมเพลงมันอะไรแต่เพลงเธอทั้งนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสร้างรายได้มากกว่านี้ถ้าคนที่บริหารจัดการเพลงเธอทั้งนั้นรู้ว่าไอ้เพลงเธอทั้งนั้นเนี่ยมันเหมาะกับซีรีส์เรื่องนี้ใน Netflix ว่ะเอาไปเสนอดีกว่าคนไปดู Netflix แล้วเห็นเพลงเธอทั้งนั้นเพลงเธอทั้งนั้นจะดังไหมดังขึ้นมาอีกนะใช่ไหมแล้วขายได้อีกขายได้ลิขสิทธิ์เหมือนเพลงอะไร Made in Thailand ที่ดังอยู่ตอนนี้ของซีรีส์อะไรWhite Lotus ใช่ไหมครับเพลง Made in Thailand ของคาราบาวกลับมาดังอีกครั้งใช่ไหมครับเพราะอะไรก็นี่แหละก็เพราะว่ามี publisher ที่มีความสามารถเอาเพลงนี้ไปขายเหมือนผู้จัดการเหมือนโมเดลลิ่งเหมือนโปรโมเตอร์ถูกต้องคุณเอาเพลงนี้ไปใช้สิเพลงนี้มันเหมาะกับซีรีส์นี้นะเพลงนี้กลับมาดังอีกครั้งเลยแล้วผู้จัดการเนี่ยแหละหรือ publisher เนี่ยเป็นคนไปตอบท่อตรงให้ว่าเดี๋ยวเอาเพลงไปเขารู้เพราะเป็นอาชีพเขาถูกต้องไปต่อให้ MCT ไม่ใช่ไปลงกับ MCT เพราะว่าถ้าเขาไม่ลงกับ MCT ก็ไม่มีสิทธิ์ไปเก็บถูกต้องค่าลิขสิทธิ์ให้เขาถูกต้องแล้วเขาก็จะขาดรายได้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาและหน้าที่ของนักแต่งเพลงคือต้องมาสมัครเป็นสมาชิกองค์กรจัดเก็บอย่าง MCT ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ยูนิคมากประเทศอื่นๆเนี่ยนะเขาจะมีค่ายเพลงแล้วเขาก็จะมี publisher นะค่ายเพลงนี่เป็นเจ้าของ master ลิขสิทธิ์ที่เรียกว่า master publisher เป็นผู้บริหารจัดการสิทธิ์ดนตรีกรรมหรือ musical work แต่เมืองไทยเนี่ยค่ายเพลงกับ publisher เนี่ยเป็นคนเดียวกันแค่สวมหมวกคนละใบเท่านั้นเองเมืองนอกไม่มีใครทำแบบนี้เลยเมืองนอกค่ายเพลงก็ค่ายเพลง publisher ก็ publisher แต่เมืองไทยเนี่ยค่ายเพลงก็คือค่ายเพลง publisher ก็คือค่ายเพลงอยู่ดีทำหน้าที่2หน้าที่สวมหมวกใบเดียวกันคือทำทั้งจัดเก็บรายได้ให้ด้วยทั้งถูกต้องเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เองด้วยเป็นผู้บริหารจัดการลิขสิทธิ์นี้ด้วยทีนี้ปัญหามันก็คือค่ายเพลงไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการบริหารจัดการน่ะว่าจริงๆแล้วเมืองนอกทั่วโลกเขาทำยังไงมันก็เกิดปัญหาแล้วเพราะว่าคิดขึ้นมาเองเป็นนายทุนนี่ใช่ไหมเป็นนายทุนก็อ้วจะทำอย่างเงี้ยหรือจะเอายังไงอ่ะก็อ้วจะเป็นเจ้าของนี่อ้วจะเป็นเจ้าของนี่ด้วยหรือเอาไงอ้วให้เงินหรือแต่อ้วต้องการเนื้อร้องทำนองขายขาดนะหรือเป็นศิลปินหรือมีความรู้พอไหมว่าควรจะทำหรือไม่ควรทำไม่รู้อ่ะเห็นสัญญาปุ๊บก็เซ็นเนี่ยปัญหามันก็เกิดขึ้นละเวลาเกิดรายได้เนื้อร้องทำนองขึ้นนักแต่งเพลงได้เงินไหมบางทีก็ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ศิลปินจะสามารถทำหน้าที่เป็นทั้งศิลปินและนักแต่งเพลงด้วยตัวเดียวคนเดียวกันได้ไหมก็ได้บางทีศิลปินกับนักแต่งเพลงไม่ได้เป็นคนเดียวกันได้ไหมก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยสมมุติอย่าง Spotify เนี่ยเปิดปุ๊บเนี่ยตะกี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันมีลิขสิทธิ์ดนตรีกรรมและลิขสิทธิ์มาสเตอร์ครับเวลาเปิด Spotify เนี่ยมันต้องใช้ทั้ง2ลิขสิทธิ์ใช่ไหมลิขสิทธิ์เวลาเปิดปุ๊บเนี่ยรายได้มันเกิดขึ้นทันทีถูกไหมเพราะว่าเปิดจ่ายเงินไงจ่ายเงินมันก็มีรายได้เกิดขึ้นลิขสิทธิ์ทางด้านดนตรีกรรมเนื้อร้องทำนองเนี่ยมันไปหาใครไปหาเจ้าของลิขสิทธิ์ถูกไหมเจ้าของลิขสิทธิ์คือใครก็คือนักแต่งเพลงที่แต่งเพลงนั้นน่ะแล้วใครเป็นคนคอลเลกต์MCT ถูกต้องนี่คือหน้าที่ขององค์กรจัดเก็บลิขสิทธิ์ไงทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการจัดเก็บลิขสิทธิ์แล้วจัดเก็บเสร็จปุ๊บก็แบ่งรายได้อย่างถูกต้องไปหานักแต่งเพลงแต่ละคนที่เปิดฟังเพลงของใครแต่งก็รายได้ก็ไปหานี่คือหน้าที่ขององค์กรจัดเก็บหรือ MCT ถ้าไม่มีองค์กรจัดเก็บมันก็จัดเก็บไม่ได้ใช่ไหม MCT คือ publisher ไหมตกลงไม่ใช่เป็นองค์กรจัดเก็บมาปุ๊บตามสัญญา MCT ก็จะไปดูสัญญาแล้วว่าสัญญาของเพลงนี้เขียนว่ายังไงถ้าสัญญาเพลงนี้เขียนว่าเพลงนี้นักแต่งเพลงในกอเนี่ยอยู่กับ Publishing House A แล้วในสัญญาเขียนว่าเพลงนี้จะแบ่ง 50-50 MCT ก็มีหน้าที่แบ่งเงิน50 บาทไปให้ Publisher A และอีก50 บาทแบ่งให้ในกองั้นผมถามต่ออีกเขาต่อตรงเข้า Spotify เลยไม่ผ่าน MCT ได้ไหมศิลปินไม่ได้
ไม่งั้น Spotify ต้องดีลกับนักแต่งเพลงเป็นล้านคนเลยนะในโลกเนี้ย Spotify บอกคงไม่ไหวอ่ะ ต้องไปแต่งรายได้ให้นักแต่งเพลงเป็นล้านคนทำไมอ่ะเหนื่อยแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่แล้วทำไมไม่มีองค์กรสักองค์กรหนึ่งรับรายได้นี้ไป แล้วองค์กรเนี้ยถึงไปแบ่งรายได้ให้กับนักแต่งเพลงสิผมถามเรื่องระบบจัดเก็บนิดนึงครับว่าทุกวันนี้มันมีประสิทธิภาพที่ดีมากน้อยขนาดไหนแล้วหรือยังคือหมายความว่าอย่างพี่ก้อเองที่เป็นศิลปินเนี่ยทุกวันนี้พอใจกับระบบการจัดเก็บที่ทำให้ศิลปินเกิดรายได้แล้วหรือยังระบบจัดเก็บปัจจุบันผมกล้าพูดได้นะของ MCT นะเราเป็นระบบที่อิงกับระบบเหมือนนานาชาติทั่วโลกเราไม่มีระบบอะไรที่แบบคิดขึ้นมาเองแบบทำอะไรแบบโง่ๆอะไรเงี้ยไม่มีแล้วเราทำทุกอย่างตาม international standard ทุกอย่างผมกล้าพูดได้เพราะผมเป็นแชร์แมนและผมเป็นคนดูทุกอย่างเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็กล้าพูดได้ว่าผมทำดีที่สุดที่จะ collect รายได้จากลิขสิทธิ์และทำดีที่สุดในการแบ่งรายได้กลับไปให้เมมเบอร์อย่างดีที่สุดและอย่างยุติธรรมที่สุดและตามที่มันควรจะเป็นแล้วอนาคตถามว่ามันจะดีขึ้นได้อีกไหมได้อีก